สวัสดีสวัสดีพี่น้องลูกๆกันหลานท่านที่เคารพที่รักงานศิลปะการทำเรือนะครับก็เจอกันอีกครั้งนะครับดีเมื่อข่าวช็อตที่แล้วก็คุยกันถึงเรื่องเรือประมงจะทำกันให้เสร็จนะทีนี้ก็ยังไงจะมีงานแทรกเข้ามาก็เลยก็จะบอกให้เรือแท็กซี่เรือเนี่ยก็อยากจะทำแท็กซี่ก่อนตอนนี้ก็บอกว่าการเรียนเนี่ยมันก็มีบางขนาดที่ว่าเขาเวลาเรียนมาปุ๊บในไลน์นะมาเรียนแท็กซี่กับกลุ่มหนึ่งแต่นี้แท็กซี่ยังไม่ได้สอนแต่เฉพาะประมงเรือสำเภาจีนกับเรือมาโคโปโลเนี่ยมันดีมีกลุ่มหนึ่งประมาณ3-4 คนนะเขาอยากจะรวมกันว่าไปเรียนแท็กซี่จะบอกแท็กซี่ไปขึ้นต้นยังไงทำยังไงแบบไหนวาดยังไงอะไรเป็นส่วนประกอบของแท็กซี่ตรงนี้เรียกอะไรตรงนี้เรียกอะไรตรงนี้เรียกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเรือมันไปมีกระดองหมึกกับกรงเรือเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่ากรงเขาเรียกว่ากระดูกงูอย่างนี้เขาเรียกกระดูกงูเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกกระดูกงูแต่ถ้ามันเป็นกระดองหมึกก็มันก็เป็นกระดองหมึกเป็นแป้นแล้วก็ใช้กระดานแค่3 แผ่นกระดานมันใช้หลายแผ่นแต่ว่าเลื่อยดูเป็นก็เรียกเป็นกลีบมะเฟืองเรียกเป็นกลีบมะเฟือง3 แผ่นนะนั่นครับแล้วก็มันมีงานศิลปะสวยแล้วก็เรือในนี่ไงเขาว่าสิทธิการิยะท่านว่าผู้ใดมีเรือสำเภาไว้ในครอบครองผู้นั้นแหละจะมีแต่ความสุขและความเจริญนั่นก็ว่าอย่างนั้นสิทธิการิยะท่านว่าทีนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเรือประมงต่อเรือประมงเรือประมงเดี๋ยวผมหาหนึ่งก่อนนั่นก่อนไตเติ้ลก่อนไตเติ้ลครับนี่โอเคก็เชิญเอาแบบประมงต่อให้มันจบไปซะจบแล้วก็จะได้เอาลำอื่นต่อไปอีกสอนกันทั้งปีสอนกันทั้งปีเลยมาละใครมีเวลาว่างก็ศึกษาเอานะสอนทั้งปีครับเอียงหน่อยนิดหน่อยช่างละนะก็เอาอันนี้โคมไฟมันเข้าไปในนี้หน่อยเอาละเมื่อวานนี้มันถึงตรงนี้เมื่อวานนี้ถึงตรงนี้นะถึงตรงนี้ถึงนี้เส้นยาวนี้เราไล่มาว่าทำไมมันมีเส้นพวกนี้เพื่อจะไปหามันมีเส้นต่างๆพวกเนี้ยเพื่อจะวิ่งเข้าไปหาเส้นนี้นี่ไปมาเพื่อไปจะมาหาเส้นนี้เนี่ยนะเพราะว่าคือเส้นที่เราทำเป็นลุงลังยาวๆนะสับไปสับมาโค้งไปโค้งมานั่นแหละนี่นะเมื่อหามันเนี่ยมันเป็นจุดตำแหน่งของมันพวกนี้เป็นจุดตำแหน่งคือเรียกว่า
เป็นจุดจุดตัดคุณจะเบี่ยงก็ไม่ไปไหนก็ไม่ได้แล้วคืออย่างนี้จุดตัดตัวเนี้ยแหมผมนี่ไม่สุดยอดเลยผมกราบคารวะท่านช่างปูช่างตาสมัยก่อนนี่จริงๆนั่งคิดได้ยังไงเนี่ยไอ้จุดตัดตรงนี้มันต้องไปได้อย่างงั้นอย่างงี้เนี่ยนะเนี่ยคือจุดตัดหมดนะเพราะฉะนั้นมันจุดตัดนี่อย่างหนึ่งนะมันเนี่ยผมจะทำให้ดูอย่างหนึ่งว่าเนี่ยเวลาเวลาเดี๋ยวผมจะพูดอย่างนี้นะคือจุดตัดเนี่ยสมมติถ้าเราไม่มีจุดตัดมันก็จะทะเปะทะปะมันมีสมมติเราขึ้นกรงมาเนี้ยตัวหนึ่งผ่าศูนย์กลางมานี่ปุ๊บตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมาชนมานี่พอดีเลยนี่อีกตัวหนึ่งจุดคำว่าจุดตัดตัวเนี้ยเนี่ยจุดตัดตัวนี้เป็นสีแดงจุดตัดตัวนี้เนี่ยเส้นยกเส้นยกไม่ได้เอาไอ้นี่ว่าเส้นยกเส้นกระพุ้งเส้นกระพุ้งเส้นกลับเลยทีนี้เรามาพูดถึงว่าไอ้เส้นตัวเนี่ย1 2 3 4 5เส้นเนี่ยมันแปลกนะมันแปลกแต่ว่าถ้าส่วนสูงเนี่ยมันไม่ได้ตรงนี้มันต้องได้มันจะไม่ได้มันจุดจัดมันต้องวัดจากส่วนล่างไปหาตรงนี้ปุ๊บนะกงมันต้องวาดมาพอดีตรงนี้เลยอย่างเงี้ยพูดแล้วก็มีจุดตัดอยู่แล้วจุดเขายังมีจุดตัดของเขาอยู่แล้วล่ะเนี่ยสมมติว่าอย่างเงี้ยทางนี้จุดตัดปึ้งสมมติเรายกขึ้นมาเลยเราวัดขึ้นมาในปุ๊บเนี่ยจุดตัดสมมตินี่จุดตัดเนี่ยเขาอยู่อย่างเงี้ยจุดตัดเนี่ยนะจุดตัดไอ้นี่ก็ไม่ตัวที่สองเขาก็ยกมาแค่นี้ปุ๊บนะครับตัวที่สองนะตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ยทำสมมุติว่ามันจะเดี๋ยวนะอีกตัวหนึ่งก็แล้วจุดตัดนี่ปุ๊บจุดตัดตัวถ้าจุดตัดตัวนี้มันต้องมาอาศัยกับตัวฟางเนี่ยเห็นไหมนี่ตัวฟางต้องมาอยู่ตรงนี้นี่จุดตัดตัวฟางตัวฟางบนตัวฟางบนต้องอยู่ตรงนี้พอดีไอ้นี่ก็เหมือนกันจุดตัดตัวเนี้ยแปลกไหมล่ะต้องอยู่ตรงนี้พอดีจะเวียงออกเข้าข้างในก็ไม่ได้เพราะไอ้ตัวข้างในมันดันออกมาเห็นไหมไอ้ตัวนี้จะพูดอย่างนั้นไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวดันตัวนี้ดันออกมาเนี่ยเนี่ยมันจะไปไหนก็ไม่ได้จะเลยมานี่ก็ไม่ได้จะขาดก็ไม่ได้จะขาดก็ไม่ได้ต้องวิ่งติงมาเนี่ยตรงมาถึงจุดตรงนี้จะเลยมานี่ก็ไม่ได้อีกเพราะว่าไอ้ตัวจุดสกัดที่เขาสกัดไว้แล้วไม่ให้ไปไหนมึงต้องอยู่ตรงเนี้ยคุณเธอต้องอยู่ตรงนี้ไอ้นี่นายก็ต้องอยู่ตรงนี้ไปไหนไม่ได้เนี่ยพอได้จุดตัดหมดแล้วเนี่ยปุ๊บก็ยิงตุ้มมาเลยนะได้แล้วมันได้จุดจัดตัดแล้วนี่ใช่ไหม
ปุ๊บนี่นาปืดนี่มันเลยไปไม่ได้อะมันเลยจุดตัดไปไม่ได้อ่ะเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ปุ๊บเอาตรงนี้ตวงนี่ปั๊บนะนี่เห็นไหมนี่อ้าวตายแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ทำไมมันเลยอ่ะไม่เลยก็แสดงว่าจุดตัดเขาบังคับไงเขาบังคับไปไหนไม่ได้มาอ้าวไปเล่นไอ้ตัวนี้ฉิบไปดึงมาก่อนไม่เอาใหม่ปื๊ดมาจุดตัดมาจุดตัดก็มาใหม่ปุ๊บเนี่ยนะคุณมาปื๊ดมาเนี่ยให้ได้แล้วได้ตรงนี้แล้วปุ๊บนะได้ตอนนี้ถ้าได้ปุ๊บจะทำไงอ่ะเพราะไอ้ตัวนี้ไม่ถึงตัวแรกเนี่ยยังโผล่แพมมาเนี่ยมันจะไปไงเขาบังคับอยู่เมื่อบังคับอยู่เราก็ต้องให้ได้จากตัวเขาเพราะนั้นเดี๋ยวให้มาปุ๊บเนี่ยต้องให้ได้กับเอามันไม่ได้เมื่อมันได้ก็เอาแค่ตัวนี้เลยเอาแค่ตัวนี้ปุ๊บเอาตัวนี้ปุ๊บเนี่ยอยู่เลยอยู่ละอยู่ที่ละตัวนี้ก็ไปหาจุดตัดใหม่แสดงว่าได้เส้น2ที่ปุ๊บนี่มันเลยนะวะนะมันเลยไปน้อยเห็นไหมมันเลยพอคุณนะต้องดันเข้าไปนิดหนึ่งนี่ต้องดันเข้าไปพอดันไปปุ๊บไอตอนที่เราทำตรงนี้ถ้าทำที่โต๊ะเนี่ยไอตัวนี้มันจะหักจะงอเราจะต้องช่องไม้ตีไม้ค่อยโค้งไปโค้งมาเนี่ยตรงเนี้ยเพราะนั้นเห็นไหมงอไหมมันหักมุมเมื่อมันหักมุมปั๊บเราก็ต้องหามตีไม้โค้งตัวให้มันตรงเนี่ยแก้พวกนี้ต้องแก้พวกนี้ไปแก้ตรงจุดตัดไม่ได้เพราะจุดมันอยู่มันขีดถ้าไปแก้ตัดมันต้องแก้ทั้งลำเนี่ยเห็นไหมอันนี้จุดตัดนี้กลายเป็นร่องน้ำไปเลยไหมเนี่ยร่องน้ำเนี่ยไหมรู้นะเนี่ยแหละจุดตัดเขาขึ้นมาแล้วคือจะเข้าซ้ายก็ไม่ได้เข้าฝาไม่ได้เข้านอกก็ไม่ได้ออกในก็ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนก็ไม่ได้เพราะเขามีตำแหน่งให้อยู่ตรงนี้ไงใช่ไหมเขามีตำแหน่งนี่แหละเขาเรียกว่าเส้นพิกัดของการหาเส้นกราฟเส้นทุกอย่างมันจะตายตัวตรงนี้หมดเลยไหมนี่เรื่องตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้เดี๋ยวอธิบายบางทีก็บางคืนเมื่อวานนี้มีคนโทรมาว่าอาจารย์มาไอ้ตรงนี้มันไปดูเส้นยังไงมันก็คือการเขียนแบบเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งนะมันคุณมองเห็นภาพหมดเนี่ยมันมองเห็นภาพหมดเลยเนี่ยมันมองเห็นภาพหมดเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมเนี่ยเห็นภาพหมดแต่นี่ว่าเราจะไม่รู้ว่ามันจะใหญ่จะสวยจะงามหรือยังไงเราก็ไม่เข้าใจไงเพราะว่าผมไปดูของใหญ่มันมีเพื่อนผมคนนึงมันต่อเรือมันเวอร์นะมันเวอร์จัดเดี๋ยวมันที่ผมพูดว่ามันเนี่ยมันตายไปแล้ว มันตายไปแล้วถ้าอยู่มันด่าผมตายมันเวอร์มันต่อเรือมันไปเสร็จแล้วไปมันดูวงไม่ได้ไงไปขึ้นต้นไม้ดูก็ไม่รู้เรื่องมันไปเช่าไอ้แมงปอมาเลยจากค่ายทหารเท่าไรก็ไม่รู้มาบินวนรอบลำแล้วก็ถ่ายรูปว่าเขาลือกันหึงนะที่ชลบุรีช่างต่อเรือเก่าๆจะต้องรู้ว่าเขาคือใครแล้วอันเนี้ยใช่ไหมก็คือหมายความว่าอย่างนี้เรือเนี่ยเราจะเห็นว่าฟุบรูปเลยล่ะว่ามันจะเป็นรูปยังไงแบบไหนเพราะเราเขียนแบบเรารู้เนี่ยใช่ไหมเรารู้เนี่ยว่าเราเขียนแบบยังไงปั๊บเนี่ยครับผิดใช่ไหมเนี่ยปื๊ดเนี่ยมาเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยสวยไหมไม่ได้คุยนะมันไม่ได้คุยว่าสวยถ้าเมื่อไหร่เดี๋ยวสมัยนี้มันอย่างนี้นะสมัยนี้มันอย่างนี้อันนี้เอาเก็บไว้ก่อนเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์ก่อน
สมัยนี้มันเป็นอย่างนี้ปอบเรือนี่ตะแก่ตะแก่อ่าตะแก่เราไปอย่างเนี้ยสมัยเนี้ยเป็นอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยนะเนี่ยนี่สมัยนี้ก็อย่างนี้อ้วนอ้วนพองแต่อย่างนี้ไม่น่าเกลียดอย่างนี้ไม่น่าเกลียดยังไม่น่าเกลียดยังไม่น่าเกลียดอันนี้เป็นเกินไม่มันไม่ใช่วาละศอกละอย่างผมเนี่ยวาละศอกอย่างนี้ไม่ใช่วาละศอกมาวาเกือบศอกคืบศอกคืบแล้วอย่างเงี้ยนะเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้ฟังคือเรือเนี่ยถ้าเราเอาตามกำหนดของความพอดีมันคือความยาวความยาวความกว้างความลึกเนี่ยมันถ้ามันบาลานซ์กันมันสัมพันธ์กันนะมันก็ไปฉิวเลยนี่แหละเอาต่อเราเนี่ยมาตัวเนี้ยที่เรามาหาพวกเนี้ยเรียกองเงี้ยช็อตต่อไปช็อตต่อไปพอรู้แล้วนะพอรู้แล้วพอรู้แล้วไม่ใช่ประมงเนี่ยต่อมาก็จะเป็นรูปนี้นี่ก็คือแบบหัวที่เราเขียนจนหมดเห็นไหมตอนไล่เนี่ยไล่มาจนหมดถึงนี้ปั๊บเราจะดูไหมเห็นไหมมันจะลักษณะของมันมีคือหัวโขนแหละเนี่ยนี่ปั๊บทีนี้ท่านเราไปคิดไม้สิคิดไม้เดี๋ยวจะบอกให้ยังไม่ต้องยังไม่ถึงตรงนั้นปั๊บนี่ท้ายมาเอาไม้มันก็จะออกมันมาคนละเรื่องเลยหัวท้ายสวยเนี่ยเนี่ยเราเรียกว่าพันบั้นท้ายบั้นท้ายดินระเบิดเนี่ยสวยงามเนี่ยไม่ควรเห็นไหมเรามองเห็นภาพว่าเรืออันเนี้ยมันมีทางน้ำโค้งงามมากเลยงามมากเลยงามมากนี่ครับงามมากสุดปั๊บนะเนี่ยทางน้ำท้ายมันจะทำให้เรือเนี่ยวิ่งทิ้งน้ำชิวเลยนะเนี่ยนี่แหละตอนนี้ก็โอ้ยอะไรเนี่ยมัน19 นาทีแล้วนะนี่เดี๋ยวเอางั้นต่อช็อตหน้าจบตอนหน้าจบนะ19 นาทีแบบนี้โอเคปั๊บ